ตอนแม่ซื้อนี่วิเชียรมาศดูเด็กคนนั้นสินอนหัวเราะใหญ่เลยใครบอกเด็กกำลังร้องไห้ต่างหากดูสินั่นหัวเราะอีกแล้ว สงสัยเด็กเขากำลังเล่นกับแม่ซื้ออยู่น่ะซื้ออะไรสีสวัสด ฉันไม่ได้หมายถึงแม่ซื้อของจ้าแต่หมายถึงแม่ซื้อที่ใช้เรียกผีหรือเทวดาต่างหากยังไงเหรอจ๊ะฉันจะอธิบายให้ฟังนะจ๊ะการที่เด็กทารกตั้งแต่แรกเกิดจนถึงอายุ1 ขวบแสดงกิริยายกแขนขยับขาใบหน้ายิ้มแย้มเหมือนมีใครมาเล่นหยอกล้อด้วยขณะหลับคนรุ่นเก่าๆก็จะบอกว่าเด็กทารกนั้นกำลังเล่นอยู่กับแม่ซื้อบางทีเด็กไม่ยอมหลับนอนร้องไห้โยเยก็ว่าเป็นเพราะแม่ซื้อมาแกล้งแย่เย้าให้เด็กตกใจแล้วแม่ซื้ออยู่ที่ไหนหรอเชื่อกันว่าแม่ซื้อมีอยู่ประจำกับเด็กทารกที่เกิดในวันทั้ง7ตั้งแต่แรกเกิดจนถึงอายุได้1 ขวบแม่ซื้อทั้ง7มีที่สถิตอยู่ในเมืองบนหรือเมืองสวรรค์เมืองล่างหรือพื้นโลกและกลางหนในตำรากล่าวว่าหากนำรกของเด็กไปฝังไว้ยังที่อยู่ของแม่ซื้อจะทำให้แม่ซื้อรักใคร่เอ็นดูคอยปกปักรักษาให้เด็กมีสุขภาพแข็งแรงแต่หากไม่เช่นนั้นแม่ซื้อก็จะมาหลอกหลอนแกล้งให้เด็กตกใจเจ็บไข้บ่อยๆแม่ซื้อทั้ง7มีชื่อเรียกและที่อยู่อาศัยดังนี้แม่ซื้อประจำเด็กเกิดวันอาทิตย์ชื่อวิจิตรนาวันมีถิ่นอาศัยอยู่บนจอมปลวกแม่ซื้อประจำเด็กเกิดวันจันทร์ชื่อวันนานงครานมีถิ่นอาศัยอยู่ที่บ่อน้ำแม่ซื้อประจำเด็กเกิดวันอังคารชื่อนางยักษ์บริสุทธิ์มีถิ่นอาศัยอยู่ที่ศาลเทพารักษ์แม่ซื้อประจำเด็กเกิดวันพุธชื่อสามนทัศน์มีถิ่นอาศัยอยู่ที่ต้นพระศรีมหาโพธิ์แม่ซื้อประจำเด็กเกิดวันพฤหัสบดีชื่อกาโลทุกข์มีถิ่นอาศัยอยู่ที่สระน้ำหรือบ่อน้ำใหญ่แม่ซื้อประจำเด็กเกิดวันศุกร์ชื่อนางยักษ์นงเยาว์มีถิ่นอาศัยอยู่ที่ต้นไทรใหญ่แม่ซื้อประจำเด็กเกิดวันเสาร์ชื่อเอกาลัยมีถิ่นอาศัยอยู่ที่ศาลพระภูมินอกจากนั้นแม่ซื้อยังมีอีกความหมายหนึ่งคือเป็นชื่อโรคเรียกว่าโรคแม่ซื้อโรคนี้จะเกิดกับเด็กทารกตั้งแต่แรกคลอดจนถึงอายุ1 ขวบลักษณะอาการของโรคแม่ซื้อมีแตกต่างกันเช่นเป็นไข้ตัวร้อนจัดหรือเย็นจัดท้องขึ้นอาเจียนชักมือกำหรือเท้างอความเชื่อเรื่องแม่ซื้อนี้เป็นอุบายอย่างหนึ่งที่ใช้เตือนสติให้พ่อแม่ไม่ละเลยเกี่ยวกับเด็กทารกและให้ดูแลด้วยความระมัดระวังเนื่องจากในสมัยก่อนการแพทย์ยังไม่เจริญก้าวหน้าเหมือนในปัจจุบันอ๋อเข้าใจแล้วล่ะจ้ะเข้าใจหรือยังล่ะ9 แต้มอ้าวหายไปไหนอีกแล้วนั่นไงอยู่ตรงนั้น จิ๊ด9 แต้มแล้วพบกันใหม่นะคะ